สวัสดีครับโอ้อากาศร้อนขนาดนี้เดี๋ยวเราไปกดเครื่องดื่มเย็นๆกันดีกว่าครับที่สหพัฒน์ทีวีเรามีตู้เต่าบินบริการลูกค้าด้วยนะครับสำหรับลูกค้าที่จะซื้อแอร์รุ่นที่เราจะแนะนำวันนี้แคปหน้าจอวิดีโอนี้ไว้แล้วมารับเครื่องดื่มเป๊ปซี่ฟรีเย็นๆไปเลยครับเดี๋ยวเราเข้าไปชมสินค้าตัวจริงด้านในกันเลยครับนี่เลยครับแอร์ที่เราจะมาแนะนำในคลิปวิดีโอนี้เป็นเครื่องปรับอากาศ LG Duo Cool ICE Inverter รุ่นนี้จะมีด้วยกัน 4 ขนาดครับเริ่มตั้งแต่ 9,200 BTU ถึง 21,200 BTU ครับในส่วนของดีไซน์นะครับตัวเครื่องมาพร้อมสีขาวนะครับสวยเข้ากับบ้านมากๆถัดมาจะเป็นไฟสถานะการทำงานของตัวเครื่องรุ่นนี้นะครับมาพร้อมระบบ Duo Inverter ครับเป็นการทำงานของคอมเพรสเซอร์แบบโรตารี่คู่ช่วยระบายความร้อนและทำความเย็นได้อย่างรวดเร็วกว่าระบบอินเวอร์เตอร์ทั่วไปทำงานเงียบและประหยัดพลังงานรุ่นนี้นะครับใช้น้ำยา R32 ไม่ทำลายชั้นบรรยากาศและยังเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมอีกด้วยครับในส่วนของคอยล์ร้อนถ้าเป็นคอนเดนเซอร์ทั่วไปจะมีการสึกก่อนได้ง่ายเพราะเกิดจากความชื้นตามสภาพอากาศทาง LG เลยมีการเคลือบสารโกฟินวัสดุชั้นดีปกป้องการสึกก่อนและสนิมช่วยยืดอายุการใช้งานให้ยาวนานยิ่งขึ้นครับเรื่องของอากาศภายในห้องก็สำคัญนะครับด้านบนของตัวเครื่องจะมีพรีฟิลเตอร์ช่วยดักจับฝุ่นขนาดใหญ่ป้องกันฝุ่นเข้าเครื่องและยังมาพร้อมแผ่นกรองไฟดัสฟิลเตอร์ที่จะช่วยกรองฝุ่นละอองขนาดเล็กระดับ PM 2.5 ได้อย่างมีประสิทธิภาพครับมาพร้อมระบบออโต้คลีนนิ่งเป็นการไล่ความชื้นเครื่องปรับอากาศอัตโนมัติเพื่อให้ด้านในของตัวเครื่องไม่เป็นแหล่งสะสมของเชื้อโรคและแบคทีเรียในตัวเครื่องทำให้อากาศในห้องสะอาดบริสุทธิ์ไม่มีกลิ่นเหม็นอับครับในส่วนของแผงวงจรหรือแผง PCB ทนไฟตกและไฟกระชากได้เป็นอย่างดีใช้งานต่อเนื่องไม่มีสะดุดครับในส่วนของรีโมทและการใช้งานครับมาพร้อมโหมดการทำงาน4โหมดโหมดแรกโหมดทำความเย็นโหมดที่2คือโหมด AI 3คือโหมดไล่ความชื้น4คือโหมดพัดลมสามารถปรับแรงลมได้ถึง6ระดับมีฟังก์ชัน Comfort Air สำหรับลูกค้าท่านใดที่ใช้แอร์แล้วไม่ชอบลมปะทะตัวสามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้ครับ Energy Control เป็นฟังก์ชันปรับกระแสไฟฟ้าลดลงตั้งแต่ 80% 60% 40% ทำให้ประหยัดพลังงานมากขึ้นฟังก์ชัน Jet Mode คือโหมดเร่งความเย็นลูกค้าท่านใดที่ต้องการความเย็นอย่างรวดเร็วก็สามารถใช้ฟังก์ชันนี้ได้นะครับฟังก์ชัน Timer สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้สูงสุดถึง24ชั่วโมงในส่วนการรับประกันตัวสินค้านั้นรับประกันคอมเพรสเซอร์ยาวนานถึง10ปีแผงคอยเย็นคอยร้อนและแผง PCB หรือเมนบอร์ดรับประกันถึง3ปีครับสำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่สนใจ Air LG ก็สามารถแคปหน้าจอวิดีโอนี้นำมาแจ้งหน้าร้านเพื่อรับส่วนลดและของแถมเพิ่มเติมได้เลยครับจะติดแอร์คิดถึงสหพัฒน์ทีวีนะครับเรามีบริการหลังการขายติดตั้งและจัดส่งครอบคลุมจังหวัดชลบุรีและจังหวัดใกล้เคียงครับเราพร้อมให้คำแนะนำเกี่ยวกับสินค้าคิดถึงเครื่องใช้ไฟฟ้าคิดถึงสหพัฒน์ทีวีนะครับสวัสดีครับ